ทำไม Honda Sensing ถึงเหมาะกับคนอวดหรอมายังอ่ะแกวันก่อนอ่ะพี่เต้อะเขาบอก ขอแกแต่งงานรอบที่98โรแมนติกมากเลยนะเว้ยแบบคุกเข่าอย่างเงี้ยผมรักคุณสามีแห่งชาติชัดๆทำอะไรก็เช็คอินบอกตลอดเลยอ่ะจ้าเซอร์ไพรส์เฮ้ยอีเมย์เมาหน่อยแกของดี ไม่ใช่ ระบบ CMBS ต่างหาก ระบบเบรกอัตโนมัติมีไว้แคล้วคลาดปลอดภัย และนี่คือระบบที่เหมาะกับคนที่รักความปลอดภัย โชคดีนะพี่เต้ ยกเว้นพี่เต้ ไอพี่เต้ Honda Sensing ใน Honda Civic ใหม่